ถามเรื่องละครก่อนได้เลยค่ะนวลเป็นยังไงบ้างหลายคนบอกว่าสั้นชุดชุดสั้นก็ตามคาแรคเตอร์นวลเพราะว่าถ้าคนใช้ไม่ทราบดรอนุรุตเขาจะสนใจหรือเปล่ากระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะพอออนแอร์ไปแล้วก็ดีค่ะกระแสตอบรับดีก็มีมาทั้งมีทั้งวิจารณ์ทั้งอะไรแล้วก็มีทั้งด้านดีด้านไม่ดีก็เป็นเรื่องปกติก็จะอาจจะมีไปเปรียบเทียบบ้างแต่ว่าเราก็คิดว่ามันเป็นเวอร์ชันใหม่ใน 2016-2017 นี้ก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ติดตามกันต่อไปน้อยไหมคะไม่ค่อยน้อยเท่าไหร่ค่ะแต่ว่ามันก็เป็นละครเรื่องแรกเต็มๆของกวางด้วยแต่ว่ากวางก็อะไรที่ไปอ่านมาอะไรเงี้ยก็จะพยายามแบบปรับปรุงกันร่วมงานกับพี่คริสด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นเมนเทอร์กันมาก่อนมาร่วมงานมาตบตีกันอะไรมันหนักใจไหมครับตอนแรกๆก็เกรงนะคือเราไม่กล้าไงเพราะเราก็อยากแบบเคารพคริสเป็นเหมือนครูคนนึงอะแต่พอเขาเรียกว่าพอมันเป็นหน้างานอะเราก็ต้องลุยอะค่ะใช่ไม่หนักใจแล้วกับเรื่องนี้แค่ตอนแรกๆ นิดนึงค่ะเป็นนักแสดงแตกต่างจากการเดินแบบก็จะแตกต่างกันเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเป็นนักแสดงเนี่ยมันต้องใช้อะไรหลายๆอย่างประกอบกันแบบเป็นทั้งอินเนอร์ทั้งเขาเรียกอะไรอะประสบการณ์หรือว่าอะไรต่างๆมากมายเยอะเลยแต่ว่าถ้าเป็นนางแบบเนี่ยมันก็จะเป็นคนละสายกันอยู่แล้วมันก็จะไม่ได้มาข้องเกี่ยวกันเยอะมากใช่กับบางกระแสที่เขาบอกวิจารณ์เราว่าแบบหน้าเป็นเหมือนแบบพี่เปรี้ยวอะไรคนเราพอได้ยินไหมครับก็เหมือนพี่เปรี้ยวก็น่ารักดีนะเหมือนพี่เปรี้ยวแล้วมันก็ไม่ผิดตรงไหนเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นผิดเลยพี่เปรี้ยวเขาก็เป็นคนน่ารักกวางก็เคยเจอเขาครั้งหนึ่งเขาก็เดินเข้ามาทักแล้วก็ยังถ่ายรูปเซลฟี่คู่กันอยู่เลยแต่เราพอจะได้ยินกระแสนี้ใช่ไหมคะว่าแบบหน้าคล้ายๆกันได้ยินค่ะได้ยินเขาก็บอกกวางเหมือนหลายคนเลยเหมือนพี่ดิวเหมือนพี่เปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยกวางว่ามันก็น่ารักดีออกอย่างตอนเวลาเจอพี่เปรี้ยวได้คุยกันมาว่าหน้าเราเหมือนกันคนชอบมาจะผิดจับผิดเราถ่ายรูปคู่กันเลยแหละเจอพี่เขาครั้งหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปคู่กันเป็นแฝดเราเองก็เหมือนไหมคะก็คล้ายๆค่ะมีส่วนคล้ายแต่คล้ายกันตรงไหนคือเราช่วงตากวางคิดว่าน่าจะเป็นตอนเวลายิ้มเพราะเวลายิ้มแล้วแบบตาหยีเหมือนกันใช่จริงๆงงไหมเวลาที่คนทักผิดนะเราแต่ยังไม่เคยมีใครทักผิดแต่แค่มีคนทักว่าแบบคล้ายๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่น้อยแม่อะไรเนาะเพราะว่าไม่น้อยค่ะไม่น้อยค่ะเพราะว่าพี่เขาก็เป็นคนน่ารักใช่ค่ะกวางจ๋าทะเลเลยทะเลอ๋อทะเลอ๋อก็ไปเที่ยวทะเลมาค่ะไปกับใครยังไงคะก็รู้กันอยู่ก็ไปกับพี่เนาะก็ด้วยค่ะก็ไปหลายคนค่ะคือทริปนี้มันเป็นทริปอะไรยังไงคะทริปนี้เป็นทริปที่เหมือนพอว่างก็ไปอะไรเงี้ยไม่ได้วางแผนไว้ก็ชวนกันไปดีกว่าอะไรก็ไปนะคะที่ออกมาเลยจะต้องแบบว่าถ่ายกันแบบทำภาพเดี่ยวอย่างเดียวเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรนะสะดวกแบบนี้ คำยอดฮิตไง ใช่กวางก็คิดว่าเราถ้ามันถึงเวลามันก็คงจะมีออกมาแหละค่ะถ่ายรูปให้คนเราว่าแบบไปกับพี่โจหรือเปล่าเราคิดว่าแบบมันอย่างนี้มันก็น่ารักดีออกใช่ถ่ายเก็บไว้บ้างไหมก็มีบ้างค่ะเก็บไว้ดูเองเมื่อไหร่จะอยากตัดสินใจลงสักทีคะก็รอโอกาสพิเศษดีกว่าจริงๆมันต้องมีอะไรในการประกอบการตัดสินใจบ้างหมายถึงเวลาลงรูปคู่เนี่ยนะคะถ้าจะลงรูปคู่คือต้องเป็นแฟนกันแล้วหรือว่ายังไงก็อาจจะเป็นช่วงแบบแฮปปี้เบิร์ธเดย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างเช่นแบบว่ามีงานแล้วเราใช่งานสำคัญหน่อยแล้วเราให้กำลังใจเขาหน่อยวันงานนี่ลงเลยไหมครับเยอะไปไม่ได้หรอใช่ค่ะตอนเป็นไฟนั่นมองโอเคอยู่คุยกันไหมคะเวลาลงรูปก็ไม่ได้ไปโฟกัสไม่ได้ไปซีเรียสกันขนาดนั้นนะคะคือถ้าเขาอยากลงเขาก็ลงถ้ากวางอยากลงกวางก็ลงไม่ได้มานั่งแบบว่าซิกกันมากมายจะรู้สึกเนี่ยเวลาคนบอกว่าเราก็ไปด้วยกันคนก็รู้อยู่แล้วแต่ถ้าลงรูปคู่ไปมันจะจบเรารู้สึกไงเวลาคนพูดอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นโมเมนต์ของเราสองคนอะเนาะเพราะบางทีเราก็เขาเรียกว่าอะไรอะคนอื่นเขาพูดแต่คนอื่นก็ไม่รู้ว่าเวลาเราคุยกันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ทางพี่โจเองเขาก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะว่าแบบอย่าเพิ่งลงรูปคู่นะอะไรเงี้ยไม่มีค่ะไม่มีแต่จะเชียร์ให้ลงหรือเปล่าหรือว่าพี่โจมาก็ลงกวางลงรูปคู่อยู่นะรูปรองเท้าทริปนี้แบบน้ำทะเลหวานไหมกวางอะไรนะคะน้ำทะเลหวานนะคะกินอิ่มนอนหลับมากกว่าตะลุยกินเช้ากลางวันเย็นเขาดูแลดีไหมครับกวางก็ดูแลดีค่ะพี่เขาน่ารักค่ะน่ารักกับกวางตลอดทริปแรกเลยนะครับที่แบบไปการแบบจังหวัดที่กันอะไรเงี้ยจ
ก็ไปเรื่อยๆนะคะถ้าว่างตรงกันก็ไปเพราะว่ากวางก็เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วแล้วเขาก็เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสจะได้แบบไปกัน2 ต่อ 2โดยที่ไม่มีเพื่อนๆเลย แต่ว่ากวางเป็นคนชอบแบบยกขยงเพื่อนไปไงคือบางทีเวลาเราไปกัน2 คนเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันอะบางทียกเพื่อนไปเยอะๆอย่างเงี้ยก็สนุกดีใช่ค่ะ แล้วเรามีการยกไปเชียร์เขาข้างเวทีบ้างไหม อะไรนะคะ เวลาเขาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย อ๋อมีบ้างเพราะว่าเพื่อนกวางเนี่ยก็แบบชอบดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนกวางก็ไป แสดงว่าเพื่อนทั้ง2 กลุ่มนี้ก็คือเข้ากันได้ ใช่ค่ะคือพี่เขาพอดีพี่เขาสนิทกับเพื่อนกวางเวลาจะไปไหนก็เราก็จะไปด้วยกันอยู่แล้วใช่ค่ะ ไม่ได้แบบไปตามเฝ้าเนาะว่าแบบกวนนักร้องเจ้าชู้อะไรอย่าง โอ้ เงี้ย ไม่เฝ้าแล้วเราก็ไม่มีเวลาทำงานสิเพราะตอนนี้โอ้โหถ่ายละครค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ จริงๆเราหวั่นๆที่พี่เขาเล่นคอนเสิร์ตกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยสาวๆจะเข้ามาแอบอยู่ ไม่จริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดานะของนักร้องที่จะมีแบบสาวๆมากรี๊ดเป็นไอดอลเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ไว้ใจเขาอะเพราะถ้าเราไม่ไว้ใจกันเวลาเขาไปทำงานมันก็ไม่สบายใจใช่ไหมล่ะเราก็ไม่สบายใจเองด้วยเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราควรที่จะให้ความสบายใจทั้ง2 ฝ่ายดีกว่าไปนั่งตามเขาทุกงาน เรียกว่าพี่โจเองเขาก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเราด้วยเนาะ ค่อนข้างมากค่ะค่อน ยัง ข้าง ไง มา บ้าง ก อธิบายนิดนึงเขาสร้างความมั่นใจให้ยังไงรู้สึกว่าเขาก็แบบเฮ้ย เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะอธิบายยังไงมันเป็นฟิลอะ ไลน์ เป็น บอก ฟิล หรือ มาก ว่าก ยัง ว่า ไงเอ่ย อะไรนะคะ เขาไลน์บอกหรือว่าไลน์งาน ก็มีค่ะ เวลาไปไหนมาไหนเขาก็บอกตลอด สม่ำเสมอ สม่ำเสมอค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ